คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Live for Life อีกครั้งหนึ่งนะครับผม EP นี้เราจะไปแคมป์แถวมวกเหล็กนะครับผมตอนนี้กำลังเดินทางอยู่วงแหวนรอบนอกนะครับวันนี้วันที่17นะอากาศกำลังดีก็เลยคิดว่าไปแคมป์กันดีกว่าที่มวกเหล็กก็แต่เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้เราก็ยังไม่มั่นใจว่าเราจะไปนอนที่ไหนแต่คิดว่าเป็นวันธรรมดาก็น่าจะ walk in เข้าไปได้เลยเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าผมจะไปที่ไหนกันวันนี้นะไปที่แคมป์กันแล้วก็วันนี้ไม่ได้มากันแค่2คนนะมีของเต็มรถเลยจ้าแล้วก็มีลิงมาด้วยอีก2คนนะคะมีลิง1มีหมู1นะจ๊ะเตรียมพร้อมยังคะอ้าวยังอีกคนบอกยังอีกคนบอกพร้อมเว้ยสรุปพร้อมหรือไม่พร้อมเดี๋ยวไปเจอกันที่แคมป์เดี๋ยวไปดูนะครับว่าอากาศที่นู่นจะเป็นยังไงนะเพราะว่าขณะที่กรุงเทพยังหนาวๆเลยนะนี่เราเลยคิดว่าเราจะลองไปดูที่นู่นสิว่าอากาศมันจะหนาวแค่ไหนโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่แคมป์ครับทุกคนกำลังจะถึงแล้วนะคะจิ๊บแคมป์จิ๊บแคมป์หรือเจี๊ยบแคมป์เจี๊ยบตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อจากจิ๊บเป็นเจี๊ยบแคมป์เจี๊ยบแคมป์โอเคเนี่ยป้ายสีแดงเลยเอ้าร้านข้าวร้านนี้ปิดไปแล้วที่เราเคยมากินกันนะอ๋อนี่ไงเจี๊ยบแคมป์เจี๊ยบแคมป์เลี้ยวขวาเข้าประตูรั้วเหล็กต้องลุยน้ำเข้าไปไหมฮะอ้าวอันนี้มันเป็นยังไงไปไม่ได้จิ๊บแคมป์เข้าทางนี้ใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้มันมีน้ำขึ้นมาปิดทางเข้าเขาก็เลยให้มาเข้าอีกทางหนึ่งทางที่ต้องอ้อมมานะครับเนื่องจากว่าทางที่ใกล้กว่ามันน้ำสูงเลยข้ามคลองไม่ได้ทางลานก็เลยให้อ้อมมาเข้าอีกทางหนึ่งทางก็จะเป็นอารมณ์แบบเนี้ยถ้าฝนตกนี่ก็ยากอยู่นะสวนเลนเอาแค่รถสวนมานี่ก็ทำตัวกันไม่ถูกแล้วโอ้แบบว่านั้นไงปูนสะพานปูนอันนั้นใช่ไหมที่เขาบอกอย่างเละเลยอ่ะแต่นะรถเก๋งไม่แนะนำแล้วกันครับที่นี่เพราะว่าถ้าต้องอ้อมนะเสียวข้างล่างนี่คือผมขูดหมดเลยอันกลางเต็นท์ป้ายยังเป็นจี๊ปแคมป์อยู่นะหาใน Google Map ก็ต้องเป็นจี๊ปแคมป์นะไม่ใช่เจี๊ยบแคมป์นะครับจุดเช็คอินเลี้ยวซ้ายทำอะไรครับเล่นโรบิคครับโอ้โหเล่นมานานแล้วเนี่ยสนุกไหม อ
ว้าวฝึกสมาธิได้ดีเลยนะรูบิดตอนนี้กำลังฮิตเลยนะคะ ของที่ร้านจะมีแบบ2คูณ2แล้วก็แบบ3คูณ3ปันเอารูบิดแบบ3คูณ3ขึ้นมาหน่อยครับลูก มีครับมี2แบบ ลื่นไหมลื่นแบบลื่นหัวแตกเลยนะ ไหนลูกลองลื่นแบบ2คูณ2ตอนนี้แบบที่ร้าน2คูณ2ก็ขายดีนะคะ ถ้าใครสนใจรูบิดสั่งซื้อในร้านไทเทนดี้ก็แอดไปที่แอดไทเทนดี้อยู่ที่ไหนก็พกพาไปเล่นได้นะรูบิดเป็นของเล่นที่ฝึกสมาธิได้ดีมากทุกๆคน ของที่ร้านนะจะมีแบบเนี้ย2คูณ2จะเป็นแบบคาร์บอนก็มีเป็นแบบสีพาสเทลก็มีสีสดใสก็มีนะคะ อยากเอาสีพัดปี เอาสีพาสเทลเหรอโอเค เดี๋ยวทริปหน้าไปเที่ยวหมาเอาสีพาสเทลมาให้เล่นนะคะ ลื่นมากเลยครับ ลมหรือแรงเงี้ยเราก็สั่งเซเว่นได้ไปกินที่เขามา อ๋อได้ค่ะ ตรงนี้มันอยู่ข้าวเซเว่นพวกเครื่องดื่ม อ๋อเซเว่นมาส่งอยู่เหรอ ใช่ใช่เซเว่นมาส่ง เดี๋ยวฟ้าให้ดูกิน วันนี้เชฟหมูจะมาทำอะไรคะ จะมีเกี๊ยวซ่าที่เราซื้อมาของซีพีกับเป็นปีกไก่ทอดนะเด็กๆมีเควสมา เราก็เลยจัดให้ คนละสีอัน เกี๊ยวซ่าทอดนะครับง่ายๆเดี๋ยวเราจะทอดใส่ปีกไก่ทอดลงไป เกี๊ยวซ่าที่ทำไส้มาเองหรือเปล่าคะ นี่จะเป็นรูป อ๋อ อันนี้เป็นเมนูที่2นะคะจากเชฟหมู เมนูอะไรคะเช เป็ ฟ นปีกไก่ทอดครับผม นี่ไปซื้อไก่ทอด ปีกไก่กลางมาหมักเอง หมักเอง ใช่มาหมักเองใส่แป้งใส่อะไรพวกนี้ พูดเป็นเล่นอย่าบอกเมนูนี้ทำเอง ใช่เมนูทำเอง สาบาน ใช่ หมักเองเลย ใช่เลย โอ้โหกระเด็นมาถึงนี่เอ้ยอันนี้เป็นไก่ที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ นี่นะอร่อยมากเลยแล้วมันอร่อยมากเลยพูดมากจังจับได้ดีเลย คุณคะคุณช่วยรีวิวหน่อยค่ะ อาหารเป็นไงคะ อร่อย ฟันหายอีกแล้ว ฟันหายอีกแล้ว เวลาคุณทานอาหารกันคุณลืมของเล่นเลยนะคะหึ ไม่หิวอ่ะคนไม่หิว ก็คนมันหิวอะครับ เอ๊ะนะพัง ไหน อือหือแซ่บบ่ แค่นี้ที่สำคัญคุณนี่ก็เป็นดาวสองประเจ็ดเพดานต่ำค่ะ สรุปคนไหนเป็นบ้าคะเท่าที่ฉันจะดู ที่ผมมีเขาแต่ในเท้าตัวเองแพ้ตู้ด้วยแต่ไม่กัดมันไม่เคย ไม่กัดเพราะอะไรคะ ปวดเท้า เพราะว่าลำไส้อักเสบแล้วค่ะ หัวจะปวด เป็นเรื้อรังด้วย สมน้ำหน้า ไปกินกันก่อนนะ ไก่ทอดไก่ทอดข้าวเหนียวเอ้ยพูดผิดอร่อยมากเลยค่ะ เธอกินยัง ยังไม่กินรู้ได้ไงอร่อยฮะ เคยกินแล้ว โถอย่างนี้เขาเรียกขี้โม้ค่ะเขาเรียกขี้โม้ค่ะ ไม่ โอ้ร้อนขนาดนั้น ไปเป็นการแสดงเลยค่ะ acting เนี่ยไปเป็นการแสดงเลยค่ะ ปันทำพูดเยอะ เป็นยังไง ท็อปปิ้งของคุณหมูดีมาก โอ้โหท็อปปิ้งคุณหมูดีมาก บอกกำลังพอดี ความไก่มันเป็นยังไงกัดเข้าไปแล้วมันนุ่ม
ช่ำ นี่เป็นบรรยากาศเต็นท์ของเราแคมปิ้งเต็นท์ของเราตอนกลางคืนนะครับผมด้านขวามืดๆของเราตรงนี้คือเป็นลำธารนะ นี่ตอนแรกเอาพัดลมมาตัวนี้ตอนนี้ต้องปิดแล้วไม่ไหวอุณหภูมิเย็นมากดูอุณหภูมิตอนนี้หน่อยดิแม่ยกมาให้ดูหน่อยดิตอนนี้เท่าไหร่มองไม่เห็น 23.3 ใช่ปะ 23.3 องศาตอนนี้1 ทุ่มนะโอ้อากาศแบบเย็นเร็วมากตอนนี้บรรยากาศที่นี่ตอนกลางคืนเงียบสงบมากเลยนะอาจจะเป็นเพราะเรามาวันธรรมดาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เลยทำให้คนน้อยแต่เราชอบมาแบบนี้น้อยนะช่องเราก็มาแบบ ธรรม เงี ชาย บ ติ เงียบๆเนี่ยมาธรรมชาติจริงๆวันนี้ที่17 ตุลานะ ธรรมชาติเบาเสียง อากาศเย็นมาก ตอนแรกมันตอนกลางวัน31 องศาก็คิดว่ามันจะไม่เย็น คิดว่าคืนนี้น่าจะร้อนแน่เลย โอ้พอตกเย็นพระอาทิตย์ตกเท่านั้นแหละ อากาศลงเร็วมาก ลงเร็วจนแบบโอ้ตะกี้28เป็น26 25ตอนนี้เหลือ23.5ก็เลยคิดว่าคืนนี้น่าจะมีให้เห็นว่ามี22 21ไม่แน่ตอนเช้าแต่ประมาณช่วงนั้นแหละที่นี่เจ้าของบริการดีมาก คนดูแลลาน เขาเป็น เจ้า เจ้าของ เจ้าของแล้วก็คนดูแลลานบริการดีมากคนดูแลลานมาช่วยยกของช่วยตอบสมอด้วยยกของลงจากรถให้อะไรเงี้ยช่วยดีจนแบบเราไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยตรงนี้ แต่ที่เขาพูดเก่ง ใช่พูดเก่งแต่ดีเลยดีอัธยาศัยดี ใช่ใช่ แล้วก็ ดู ลาน แล อาจ เด็กๆด้วย ลานอาจจะไม่ได้กว้างมากครับแต่เป็นลานที่แบบกลางริมน้ำได้ทั้งเป็นแนวยาวเรียบริมน้ำเลยนะยังไงก็อยากให้ทุกคนมาลองที่นี่นะที่นี่คือถ้าเรื่องของคนดูแลดีมากแล้ววันนี้อากาศก็ตอนมันร้อนอยู่เหมือนกัน31 30อย่างเงี้ยตอนคือก็เพิ่งจะมาเย็นเนี่ยแหละยังไงเดี๋ยวเราก็จะไปดูห้องน้ำแต่ที่นี่ดีค่าทำเป็นคนเท่าไหร่ ผู้ใหญ่200 เด็ก เราเด็ก7 ขวบขึ้นไปคนละ100 โอเค โอเคนะ โอเคราคาดีราคา มี ไม่แพง น้ำแข็งถุงละ20 บาท ใช่แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ สั่งข้าวได้ด้วย ใช่เซเว่นมาส่ง อ่า ข้าวกล่องมีขายหมูกระทะมีขายน้ำแข็งที่นี่มีขาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปรีวิวห้องน้ำอีกทีหนึงก็ลมดีตอนกลางวันร้อนก็จริงมีแดดร้อนแต่ลมดีลมเย็น ก็พอตอนตกเย็นหน่อยก็ลมหายแต่อากาศเริ่มค่อยๆเย็นอย่างที่บอกไปโดยรวมที่นี่ดีชอบนะดีเลย นะคงได้นอนฟังเสียงน้ำตกข้างหน้าเราก็ถึงขึ้นอยู่ข้างหลังงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูรีวิวรอบๆลานกัน ใช่ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราถ่ายบรรยากาศที่นี่ตอนเช้าให้ดูว่าอากาศเป็นยังไงอากาศเย็นไหมน้ำน่าเล่นแค่ไหนแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับราตรีสวัสดิ์ทุกคนกุณนายอรุณสวัสดิ์ครับทุกคนเช้าวันใหม่แล้วนะเดี๋ยวพาไปดูรีวิวห้องน้ำกันห้องน้ำห่างจากตรงลานที่กลางอยู่ริมน้ำประมาณสักก็เป็น100 เมตรอยู่นะสัก100 เมตรไกลหน่อยแต่ก็เดินได้อะมีร่มไม้ตลอดมีร่มไม้เห็นไหมร่มไม้ตลอดเลยนะตอนกลางคืนเดินก็ไม่น่ากลัวมีไฟจะไปดูกันที่นี่จะเอกลักษณ์ก็คือจะมีรถจี๊ปจอดเยอะแยะเขาตั้งชื่อว่าจี๊ปแคมป์มานะจี๊ปแคมป์มวกเหล็กโอเคเดี๋ยวก็ไปดูที่ห้องน้ำกันนะครับนี่ห้องน้ำด้านซ้ายก็จะเป็นอ่าง4 อ่างนะครับด้านขวาโถฉี่ปัสสาวะเต็มเลยนะสบาย
ห้องส้วมมีทั้งหมด3ห้อง มีที่ฉีดตูดเป็นโถนั่งทั้งหมดดีนะทำดีเลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นอ๋อโอเคฝั่งนี้ก็คือจะมีห้องส้วมแล้วก็จะมีฝักบัวด้วย ก็อาบน้ำได้อันนี้อาบน้ำได้1 2 3น่าจะ3อ๋อแต่อันนี้ห้องนี้จะเป็นห้องเดียวที่เป็นห้องอาบน้ำเลยมีเครื่องทำน้ำอุ่นเท่ากับว่ามีห้องอาบน้ำ3ห้องแต่จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นห้องเดียวนะครับผม อันนี้ก็เป็นโซนห้องน้ำของผู้หญิงนะคะ จะมารีวิวห้องน้ำของผู้หญิงเป็นฝั่งโถส้วม4ห้องเลยนะคะก่อนเข้าห้องน้ำก็จะต้องเปลี่ยนรองเท้าของที่ร้านขอความกรุณาล้างเท้าและเปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้าห้องน้ำส่วนอันนี้ก็เป็นโถส้วมแล้วก็เป็นฝักบัวนะ1ห้องสะดวกสบายนะคะฝั่งนี้ก็เป็นโถส้วมแล้วก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะอันนี้เป็นห้องน้ำอย่างเดียวนะกว้างแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยอันนี้มีกระจกด้วยนะคะฝั่งนี้เดี๋ยวปิดไฟก่อนเนาะไม่ได้ใช้แล้วก็ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้านะโอเคการรีวิวห้องน้ำผู้หญิงก็จบเท่านี้นะคะนี่มีที่นั่งรอด้วยนะคะ ดูบรรยากาศรอบลานเนี่ยสามารถกางได้หมดเลยนะริมน้ำเนี่ยคือเส้นเนี่ยริมน้ำทั้งหมดกางได้หมดเลยนะเห็นได้ข่าวว่าที่นี่ช่วงปลายปีเห็นว่าจะจัดคอนเสิร์ตด้วยนะแต่เรื่องวันยังไม่แน่นอนเป็นคุยกับทางคนที่ดูแลร้านเมื่อวานเนี่ยแล้วก็มีบ้านทรงเนี่ยบ้านไม้อย่างเงี้ยมีบ้านแฝดบ้านเดี่ยวบ้านมีประมาณ3แบบอ่ะมีบ้านแฝด2 หลังมั้งแล้วก็มีบ้านเดี่ยวแบบนอนได้3 คนนอนได้6 คนอย่างเงี้ยยังไงลองสอบถามไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปเบอร์ที่นี่ไปให้ที่นี่มีน้ำแข็งเห็นไหมมีตรงนี้มีเบอร์กลางเต็นท์นี่ต้องมาเช็คอินกันตรงนี้เบอร์เห็นไหมครับนี่เบอร์โทรศัพท์ของที่นี่เดี๋ยวผมจะลงมาให้ข้างใต้ด้วยแล้วกันนะที่นี่มีห่วงยางมีชูชีพให้เช่านะครับผมค่าเช่ารู้สึกว่าจะ30 บาทนะเนี่ยมีได้หมดเลยมีเลิฟเดลิเวอรี่มวกเหล็กส่งอาหารฝากฟรีของกินของใช้ได้ทุกอย่างมีหมดเลยนี่ดูบรรยากาศนี่ไงที่เป็นบ้านที่ผมบอกอันนี้เป็นบรรยากาศโอ้ลมเย็นสบายมากๆนะที่ชอบในนี้ก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าแบบคาโบนาร่าซื้อมาลมต้นอยู่โอเคน่าจะได้แล้วครับผมเนี่ยเสร็จแล้วลูก ได้แล้ว แต่มาดูซิผมมีของลูกของ อุ้ยน่ากินอุ้ยน่ากินอ่ะ ดูดีดูดี เฮ้ยจัดใหม่โคตรจะปลาเต้าลง เด็กคนนี้ อาหารมื้อนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณถันชนกคะยัมมี่แล้วฟันหายไปไหนฟันหายไปไหน
10ให้กี่ลาว โอ้โห สู้จริงเปล่า เห็นนั่งอยู่ตั้งนานหืม ก็จะมาสรุปแล้วก็ปิดคลิปของคลิปนี้นะครับของที่ลานเจี๊ยบแคมป์สรุปก็คือที่นี่ดีอากาศดีลมเย็นนะวันที่เรามาวันนี้วันที่17 ตุลาคมนะครับผมลมดีมากเนี่ยไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินเสียงลมหรือเปล่านะลมดีมากๆมีน้ำลำธารที่เล่นมีน้ำตกให้เล่นข้างหลังเนี่ยสามารถลงไปเล่นได้นะ แต่เนื่องจากว่าทริปนี้ที่เราไม่ลงเล่นเพราะว่าน้ำเยอะแล้วก็น้ำค่อนข้างแรงเราก็เลยตัดสินใจว่าไม่ให้ลูกลงไปเล่นดีกว่าเป็นไงเด็กๆชอบไหมปันชอบที่นี่ไหมครับชอบเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวยังไงที่นี่ห้องน้ำดีสรุปก่อนห้องน้ำดีร้านดีน้ำแรงมีปั๊มน้ำมีห้องน้ำสะอาดมีไฟให้ใช้ค่ากลางไม่แพงแล้วก็ถ้าใครอยากมาเป็นบ้านพักก็ได้โอ้โหเนี่ยดูจากผมลมแรงมากทุกคนเดี๋ยวให้ดูลมแรงไหมดูลมดีลมแรงมากบรรยากาศดีมากนะที่นี่เป็นกลางเต็นท์ถ้าแนะนำจุดกลางเต็นท์นี่คือตรงที่ผมนี่เลยนะคือพอจุดเช็คอินอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถอยหลังมาตรงนี้ปุ๊บแล้วหลังจุดเช็คอินเลยตรงเนี้ยล่มเกือบทั้งวันจะมีแค่ตอนใกล้ๆตกดินตอนที่ตกดินตอนประมาณสัก4 โมง 5 โมงถึงจะแดดมาแต่เราก็หลบใต้ทาร์ปหรือหลบหลังเต็นท์ได้แต่ตอนตั้งแต่เช้ามาตรงเนี้ยยังไม่โดนแดดแล้วโดนแค่แดดหลังนิดหน่อยแค่นี้เองไปก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย